มาทำกล้วยหนึบกันเดี๋ยววันนี้จะอบให้ดูทั้งหม้ออบลมร้อนตู้อบลมร้อนหม้อทอดไร้น้ำมันและเตาอบเริ่มต้นการเตรียมกล้วยใช้กล้วยน้ำว้าสุกแต่ไม่ใช่สุกจนงอมนะคะให้ติดเขียวนิดๆได้นำกล้วยลงล้างทำความสะอาดทั้งเปลือกเพื่อเอาพวกสิ่งสกปรกออกจากนั้นนำกล้วยมาตัดหัวท้ายปอกเปลือกออกผ่ากล้วยแบ่งครึ่งถัดมาทำการทับกล้วยไม้ทับกล้วยที่ป้าใช้จะเป็นไซส์ใหญ่ใครสนใจไม้ทับกล้วยพิกัดอยู่ในช่องคอมเมนต์นะคะด้านในไม้ทับกล้วยป้าจะใช้ตัวพลาสติกค่ะหรือว่าถุงแกงห่อไว้ด้วยเพื่อไม่ให้ไม้เลอะก่อนวางกล้วยป้าจะเอาถุงแกงตัดแผ่ออกเพื่อรองกล้วยอีกชั้นหนึ่งวางกล้วยที่เราแบ่งครึ่งไว้แล้วลงไปกดไม้ทับกล้วยลงแล้วออกแรงกดเบาๆถ้ายังแบนไม่พอก็กดซ้ำได้หรือถ้ามีกล้วยด้านหนึ่งหนาด้านหนึ่งบางเราก็จับกล้วยกลับด้านแล้วทับซ้ำอีก1 ครั้งได้นะคะนำตะแกรงมาตะแกรงตัวนี้เขาแถมมากับตู้อบลมร้อนใครจะใช้เตาอบใช้หม้อทอดไร้น้ำมันใช้ตะแกรงที่แถมมากับตัวเครื่องได้เลยนะคะปูตะแกรงด้วยแผ่นซิลิโคนรองอบเพื่อไม่ให้กล้วยติดตะแกรงซิลิโคนรองอบนี่ป้าซื้อไซส์ใหญ่กว่านี้มานะคะแล้วเอามาตัดเองนำกล้วยที่เราทับไว้มายกมาทั้งถุงแกงแบบนี้เลยก็ได้จากนั้นวางโบ๊ะลงไปบนแผ่นซิลิโคนรองอบดึงถุงแกงออกเสร็จแล้วนำไปอบได้เลยกล้วยสามารถวางชิดๆกันได้แบบนี้นะคะจะได้ประหยัดพื้นที่อันนี้จะเป็นแบบธรรมดานะคะแต่ถ้าใครต้องการใส่ท็อปปิ้งเป็นพวกธัญพืชหรือผลไม้แห้งต่างๆธัญพืชที่ใช้เช่นพวกอัลมอนด์งาเมล็ดทานตะวันเม็ดมะม่วงหิมพานต์หรือถั่วต่างๆพวกนี้ต้องอบหรือคั่วให้สุกก่อนใช้ถ้าเป็นผลไม้แห้งอย่างพวกลูกเกดแครนเบอร์รี่นำมาใช้ได้เลยนะคะไม่ต้องแช่น้ำไม่ต้องอบก่อนการใส่ท็อปปิ้งด้านบนจะใส่อะไรแค่ไหนแล้วแต่เราเลยนะคะแต่ว่าอย่าลืมคิดและคำนวณต้นทุนให้ดีเมื่อใส่ท็อปปิ้งเสร็จแล้วเอาถุงแกงมาวางที่ด้านบนนะคะแล้วออกแรงกดเบาๆเพื่อให้ธัญพืชติดกับกล้วยจากนั้นก็นำเข้าอบมาเริ่มต้นอบด้วยวิธีแรกการอบด้วยตู้อบลมร้อนซึ่งเครื่องมือตัวนี้เหมาะกับการทำกล้วยหนึบที่สุดไม่ว่าจะเป็นกล้วยที่มีท็อปปิ้งหรือไม่มีท็อปปิ้งอบเหมือนกันได้เลยนะคะตู้อบลมร้อนที่ป้าใช้อันนี้เป็นของ SGE ป้าใช้รุ่นเล็กของเขานะคะตัวนี้จะเป็นแบบ8 ถาดในการอบป้าจะใช้ไฟ60 องศาเซลเซียสอบเป็นเวลา 4-6 ชั่วโมงระยะเวลาที่ใช้อบขึ้นกับหลายปัจจัยอะค่ะเช่นความหนาของกล้วยความฉ่ำของกล้วยความแห้งของกล้วยที่ต้องการถ้าเป็นตู้8 ชั้นตัวนี้จะใช้อบกล้วยได้ประมาณ1 หวีถึง1 หวีครึ่งขึ้นกับขนาดของหวีเคยสอบถามราคาค่าไฟจากเขามาค่ะเขาบอกว่าถ้าเป็นรุ่น8 ถาดเนี่ยค่าไฟจะอยู่ที่ประมาณชั่วโมงละ2 บาทแต่ก็ถามมาสักระยะหนึ่งแล้วนะยังไงลองเช็คอีกทีก็ได้ค่ะถ้าใครสนใจจะซื้อเดี๋ยวตั้งเวลาอบไว้ที่ 2-3 ชั่วโมงก่อนนะคะอย่างอันนี้ป้าตั้งไว้ที่2 ชั่วโมงครึ่งเมื่อครบเวลาทำการสลับถาดโดยป้าจะเอาถาดที่อยู่ด้านบนมาไว้ด้านล่างแล้วก็จะหมุนกลับถาดด้วยค่ะคือจะเอาถาดด้านนอกเข้าไปไว้ด้านในทำแบบนี้ให้ครบทุกชั้นนะคะจากนั้นก็อบต่ออีก 2-3 ชั่วโมงหรือจนกระทั่งแห้งตามต้องการสมมุติว่าครบเวลาแล้วยังแห้งไม่พอก็ตั้งเวลาอบต่อได้หรือถ้ายังไม่ครบเวลาเปิดเช็คดูเฮ้ยเนื้อกล้วยโอเคแล้วก็หยุดอบได้คือตรงนี้ต้องดูที่หน้างานนะคะไม่มีเวลาแบบเป๊ะๆนะกล้วยถ้าอบนานเกินไปมันจะแห้งแข็งไม่อร่อยสำหรับเครื่องรุ่นนี้เมื่อครบเวลาค่ะไฟที่แสดงอุณหภูมิแล้วก็เวลามันจะดับลงแบบนี้กล้วยล็อตนี้ป้าอบมา5 ชั่วโมงนะคะแกะออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้ส่วนล็อตนี้เหมือนกล้วยเขาจะฉ่ำกว่าหน่อยอะค่ะป้าก็เลยอบไปทั้งหมด6 ชั่วโมงในส่วนของต้นทุนวัตถุดิบกล้วยหนึบขออนุญาตคิดให้เฉพาะแบบที่ไม่มีท็อปปิ้งนะคะเพราะว่าท็อปปิ้งแต่ละคนใส่ไม่เท่ากันอยู่แล้วก็ใส่อะไรลงไปบ้างก็ไม่เหมือนกันเนาะถ้าใครทำแบบใส่ท็อปปิ้งต้องคิดและคำนวณต้นทุนวัตถุดิบเองเด้อกล้วยวันนี้ป้าซื้อมาหวีละ40 บาทหวีใหญ่อยู่นะคะหวีหนึ่งได้ตั้ง18 ลูกแน่กล้วย40 บาทค่าไฟตีไปว่าอบ6 ชั่วโมง12 บาทรวม52 บาทอันนี้ยังไม่รวมค่าแรงค่านู่นนี่นั่นนะคะกล้วย1 หวีวันนี้หลังอบแล้วแบบไม่ใส่ท็อปปิ้งได้น้ำหนักเนื้อกล้วยหนึบออกมา379 กรัมตีไป370 กรัมแล้วกันเนาะน้ำหนักกล้วยหนึบที่ได้สำหรับ1 หวีแต่ละคนไม่เท่ากันอยู่แล้วนะคะขึ้นกับว่าหวีหนึ่งของเราเนี่ยมีกล้วยกี่ลูกลูกเล็กลูกใหญ่แค่ไหนอบแห้งมากแห้งน้อยแค่ไหนเวลาขายก็อาจจะแพ็คใส่กล่องแบบนี้ได้นะคะอย่างกล่องนี้เนี่ยใส่กล้วยหนึบอยู่ที่200 กรัมที่ป้าเห็นเขาขายกันนะคะราคาขายสำหรับกล่องขนาด200 กรัมเนี่ย
จริงๆราคาค่อนข้างหลากหลายเลยนะคะถึงไม่มีท็อปปิ้งราคาก็ค่อนข้างหลากหลายเหมือนกันป้าเห็นตั้งแต่ราคา1กล่อง200 กรัม80 บาทถึง120 บาทจ้าเรื่องของราคาขายเนี่ยมันขึ้นอยู่กับต้นทุนของเราด้วยเนาะว่าได้กล้วยมาแพงมากแพงน้อยถูกมากถูกน้อยแค่ไหนอะไรแบบเนี้ยดังนั้นในเรื่องของราคาขายอยากจะแนะนำว่าให้คิดและคำนวณต้นทุนวัตถุดิบด้วยตัวเองบวกกำไรที่พอใจเราก็ตั้งราคาขายเองนะจ๊ะการอบด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันสามารถทำได้แต่อย่างที่เห็นค่ะอบได้ครั้งหนึ่ง4 แผ่นสำหรับการอบนะคะป้าจะอบที่80 องศาเซลเซียสอบเป็นเวลา 2-3 ชั่วโมงหรือจนกระทั่งแห้งตามต้องการระยะเวลาอบไม่เท่ากันนะคะแต่ละคนเครื่องนี้มันตั้งเวลาได้สูงสุดแค่60 นาทีนะคะก็เดี๋ยวมันตัดเราค่อยมากดเพิ่มเอานี่อบมาแล้ว1 ชั่วโมงครึ่งนะคะลองใช้นิ้วแตะๆดูว่าผิวด้านบนเริ่มแห้งหรือยังถ้ามันเริ่มแห้งแล้วก็จับกล้วยพลิกกลับด้านอันนี้ป้าพลิกกลับด้านทางกระดาษรองอบเลยค่ะแล้วก็อบกล้วยต่อจนกระทั่งแห้งตามต้องการเหมือนเดิมค่ะมันไม่มีระยะเวลาในการอบแบบเป๊ะๆนะขึ้นอยู่กับเนื้อกล้วยขึ้นอยู่กับความหนาของกล้วยขึ้นอยู่กับความแห้งที่ต้องการถ้าจะอบด้วยเตาอบป้าเนี่ยอบได้ไฟต่ำสุดที่100 องศาเซลเซียสนะคะคือไม่อยากอบไปแล้วแง้มฝาเตาไปอะค่ะเปลืองไฟถ้าอบด้วยเตาอบใช้ไฟ100 องศาเซลเซียสจะใช้เวลาอบที่1 ชั่วโมงถึง1 ชั่วโมงครึ่งหรือจนกระทั่งแห้งตามต้องการเหมือนเดิมย้ำอีก100 รอบระยะเวลาอบที่ใช้แต่ละคนไม่เท่ากันค่ะให้สังเกตเนื้อกล้วยเป็นหลักเดี๋ยวไปต่อกันที่การอบด้วยหม้ออบลมร้อนสำหรับหม้ออบลมร้อนป้าก็จะอบที่100 องศาเซลเซียสเป็นเวลา1 ชั่วโมงถึง1 ชั่วโมงครึ่งจ้าถ้าครบเวลากล้วยดูแล้วยังไม่ค่อยแห้งยังไม่ค่อยชอบก็สามารถอบต่อได้นะจะพลิกกลับด้านในระหว่างที่อบด้วยก็ได้จากการอบทุกวิธีที่ผ่านมาจะเห็นว่าการอบด้วยตู้อบลมร้อนเหมาะสมที่สุดเพราะว่าเป็นเรื่องของการใช้พื้นที่ด้วยค่ะมันค่อนข้างจะประหยัดพื้นที่นะวางกล้วยได้เยอะอีกอย่างสามารถอบด้วยไฟต่ำๆได้ซึ่งป้าว่ามันทำให้เนื้อกล้วยเนี่ยหนึบกำลังดีป้าทำไมต้องอบไฟต่ำด้วยอบไฟแรงไปเลยได้ไหมล่ะประหยัดเวลาด้วยอันนี้เป็นกล้วยที่อบด้วยเตาอบนะคะตัวบนอบที่ไฟ120 องศาเซลเซียสตัวล่างอบที่ไฟ150 องศาเซลเซียสข้างบนมันอาจจะดูเกรียมกว่าข้างล่างนิดนึงนะคะเพราะว่าใช้เวลาอบนานกว่าถามว่าอบที่120 องศาเซลเซียส150 องศาเซลเซียสแล้วเป็นยังไงกินได้ไหมกินได้นะคะแต่ว่าเนื้อเขาจะไม่เหมือนกล้วยหนึบอะค่ะอธิบายยังไงดีจะเหมือนกล้วยปิ้งมากกว่ากล้วยปิ้งที่แบบแผ่นบางหน่อยอะค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเพิ่มเวลาอบนะมันก็จะเกรียมอย่างที่เห็นแล้วก็จะแข็งด้วยค่ะไม่อร่อยอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวแล้วกันเนาะเพราะว่าก็อาจจะมีคนชอบแบบนี้แต่ละคนชอบไม่เหมือนกันอยู่แล้วนี่คือเนื้อกล้วยที่ได้จากตู้อบลมร้อนตู้อบลมร้อนคือเจ้าตู้ด้านหลังนะคะชิ้นนี้คือกล้วยจากเตาอบนะคะเตาอบป้ามีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือการกระจายไฟแต่ละจุดมันไม่ค่อยเท่ากันกล้วยที่อบได้บางชิ้นก็สีอ่อนกว่านี้บางชิ้นก็สีเข้มกว่านี้ป้าอันนี้อบที่100 องศาใช่ไหมทำไมสีมันดูเข้มกว่าอันเมื่อกี้ที่ให้ดูที่อบที่120 องศาเซลเซียสกับ150 องศาเซลเซียสเพราะว่าตัวนี้ใช้เวลาอบนานกว่าจ้าจริงๆเนื้อเขาก็โอเคอยู่นะแต่ส่วนไหนที่สีเข้มมันจะแข็งหน่อยต่อที่เนื้อกล้วยจากหม้อทอดไร้น้ำมันจะบอกว่าไงดีคือจริงๆไม่ว่าจะเป็นหม้ออบลมร้อนหม้อทอดไร้น้ำมันเตาอบแต่ละตัวทำกล้วยหนึบได้ค่ะแต่ว่าถ้าพูดถึงความเหมาะสมถ้าจะทำขายตู้อบลมร้อนกินขาดแต่ถ้าจะทำกินเองเล่นๆที่บ้านเตาอบเป็นตัวเลือกที่ดีรองลงมาแต่หม้อทอดไร้น้ำมันกับหม้ออบลมร้อนสำหรับป้ามันอบได้น้อยไปหน่อยจ้าชิ้นนี้คือกล้วยที่อบด้วยหม้ออบลมร้อนนะคะโอเคสุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีจ้า